บ้านนายังมีดินสร้างแปลงหากินบ่อืดตายรถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวายงานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้าเป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮาลูกจ้างนายจ้างก็เฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขาพร้อมครอบครัวยาสุคืนหอดปานยามบ้านป่า